สวัสดีครับเพื่อนๆครับเจอกับผมแบบนี้ครับอยู่ในสถานีแบบนี้แน่นอนครับวันนี้ผมมีฟูลรีวิวรถรุ่นใหม่มาให้ชมกันอีกแล้วครับผมกำลังอยู่กับ GBX Drone ครับสกูตเตอร์ในคลาสพรีเมียมรุ่นใหม่ล่าสุดจาก GBX แบรนด์ไทยครับนี่เป็นความร่วมมือระหว่าง GBX แบรนด์ไทยที่มีการดีไซน์พัฒนาผลิตภัณฑ์ครับร่วมกับแบรนด์ระดับโลกอย่าง SYM จากประเทศไต้หวันครับ GBX ออกแบบ SYM ให้ใช้สมรรถนะและเครื่องยนต์ครับเดี๋ยววันนี้ตามผมไปดูว่าการขับขี่รถรุ่นนี้ครับจะให้ฟีลลิ่งในแบบไหนบ้างทั้งการใช้งานในแบบในเมืองแล้วก็ใช้งานในการออกทริปครับตามผมไปดูเลยครับผมไปเลยเอาละครับตอนนี้ผมก็ทำการขับขี่ในช่วงในเมืองนะครับได้อย่างครบถ้วนนี่คือ3ข้อแรกครับที่ได้จากฟีลลิ่งของ GBX Drone ในการขับขี่ใช้งานในเมืองวันนี้ฮะประเด็นแรกครับผมเครื่องยนต์บล็อกนี้ครับเป็นเครื่องยนต์หม้อน้ำนะครับซิงเกิลแคมนะครับเครื่องแคมเดี่ยวนะครับ2วาล์วนะครับ149.6 ซีซีครับหรือในคลาส150 ซีนั่นเองครับเป็นเครื่องที่ SYM นั้นได้เป็นคนผลิตให้กับทาง GBX ครับแล้วก็นำมาติดตั้งให้กับรถรุ่นนี้ครับจุดเด่นของเขาเลยก็คือรอบกลางกับรอบปลายครับตั้งแต่ 3,000 รอบจนถึง 7,000 รอบนะครับเป็นช่วงที่ GBX Drone นั้นให้ฟีลลิ่งของการขับขี่ได้อย่างน่าสนใจมากๆครับโดยเฉพาะรอบปลายครับตอบสนองคันเร่งเนี่ยได้อย่างสนุกเลยครับรอบปลายนี่ปลายไหลมากๆนะครับ GBX Drone นะครับให้กำลังรอบต้นที่จับช้านิดหน่อยครับก็คือรอบต้นต้องเปิดเร่งเดินเครื่องประมาณหนึ่งเมื่อรอบได้ระดับหนึ่งแล้วรถก็จะขับขี่ได้อย่างสนุกครับกำลังเครื่องยนต์แบบนี้ครับ SYM นั้นออกแบบมานะครับสำหรับการใช้งานในเมืองนะครับแล้วก็ออกเดินทางเนี่ยอัตราทดที่ให้มาเนี่ยก็สามารถตอบโจทย์ได้สำหรับประเด็นที่2ของการใช้งานในเมืองครับเป็นเรื่องสำคัญอย่างหนึ่งที่ผมคาดหวังครับกับรถคันนี้ก็คือเรื่องระบบเบรกนั่นเองครับระบบเบรกของ GBX Drone ครับให้ดิสเบรกหน้าไซส์จานดิสเนี่ย260 มิลลิเมตรครับคาลิเปอร์ลูกสูบคู่ครับน่าสนใจคือดิสเบรกหลังนั้นเป็นระบบ Combined Brake System นะครับหรือ CBS นั่นเองฮะหลักการทำงานก็คือเมื่อเรากำเบรกมือซ้ายครับเบรกหลังทำงานแล้วเฉลี่ยแรงเบรกให้เบรกหน้าด้วยนะครับทำให้การทำงานเนี่ยเบรกได้อย่างแม่นยำมากขึ้นนะครับมีการเฉลี่ยแรงเบรกได้อย่างสมดุลมากขึ้นนะครับการทำงานของเบรกในช่วงทำงานปกติทั่วไปและก็การเบรกกับตั้งใจเบรกเนี่ยอยู่แน่นอนครับหนึบแน่นอนประเด็นที่3ครับเป็นเรื่องของ handling นะครับการคอนโทรลแล้วก็เรื่องของช่วงรถนะครับตัว GBX Drone นะครับมีความสูงเบาะอยู่ที่780มิลลิเมตรครับความสูงของผมเนี่ย160 เซนนะครับกับน้ำหนักตัวรถเนี่ยเป็นน้ำหนักแห้งนะฮะอยู่ที่140 กิโลกรัมนะครับการคอนโทรลแน่นอนครับสะดวกง่ายดายมากๆครับวันนี้ลองขับขี่ในเมืองแล้วก็มีมุดการจราจรหลายช่วงเลยฮะผมพยายามดูว่าการพลิกรถนะครับการเลี้ยวต่างๆนะครับการแหวกการจราจรเนี่ย GBX Drone ก็ทำได้อย่างสมบูรณ์ครับให้การคอนโทรลที่ค่อนข้างจะตรงใจของคนใช้งานในเมืองเลยครับสำหรับเบาะนั่งที่มีความกว้างอยู่เล็กน้อยครับทำให้คนที่มีความสูงไม่มากเนี่ยอาจจะต้องขยับตัวข้างหน้านิดนึงแล้วเพื่อจะวางเท้าให้วางพื้นเนี่ยตรงนี้ก็ไม่ได้เป็นปัญหาเพราะว่าเทคนิคนี้ครับมันจะใช้เวลาจอดเท่านั้นฮะส่วนเรื่องของความยาวของรถนะครับมิติของรถเนี่ยขี่ง่ายครับคอนโทรลง่ายตัวไม่ใหญ่ก็ขี่ได้คันนี้ครับเพิ่มเติมจาก3ข้อเมื่อกี้ก็มีอีกเล็กน้อยก็คือเรื่องของระบบไฟส่องสัญญาณต่างๆที่ทดลองใช้งานเบื้องต้นในเมืองก็บอกว่ามีความเด่นชัดนะครับเพื่อนร่วมทางก็มองเห็นง่ายแม้ว่าจะเป็น LED ก็ตามแต่ว่าความโดดเด่นเนี่ยถือว่าชัดเจนครับยังมีเรื่องราวน่าสนใจอีก4ประเด็นครับแต่ผมต้องเอา GBX Drone คันนี้ไปขี่ออกทริปแบบเต็มทริปครับเดี๋ยวตามไปชมกันว่าปลายทางของเราจะเป็นที่ไหนฮะแล้ว4ประเด็นที่ว่านั้นจะมีอะไรน่าสนใจบ้างครับต้องตามไปชมกันครับผมไปเลยเอาละครับในที่สุดผมก็เดินทางถึงอ่างเก็บน้ำมวกเหล็กครับซึ่งเป็นแหล่งท่องเที่ยวที่เป็นปลายทางในการพาเจ้า GBX Drone คันนี้ครับเดินทางมาจนเต็มทริปของผมครับแล้วก็ผมก็ได้ข้อมูลทั้ง4ประเด็นที่เหลือครับมาฝากเพื่อนๆอย่างครบครันครับประเด็นที่4นี้เป็นเรื่องของการดีไซน์และก็ฟังก์ชันครับผมใช้รถรุ่นนี้มาเป็น100 กิโลละแต่การดีไซน์ต่างๆเนี่ยมันต้องมาดูตอนที่การเดินทางไกลครับว่าตอบโจทย์ครบถ้วนแค่ไหนครับบอดี้ของ GBX Drone ที่มาในสไตล์สปอร์ตครับเวลาที่เราเดินทางไกลเนี่ยด้วยความเร็วสูงนะครับแอโรไดนามิกมาเนี่ยก็คือมีผลต่อการช่วยทำให้รถนั้นวิ่งด้วยความเร็วสูงในการเดินทางนั้นนิ่งทีเดียวครับออกแบบมาได้ดีนะหน้าตาไม่ได้แค่หล่อนะครับมีประโยชน์จริงๆเวลาที่วิ่งฝ่าลมฮะพวกฟังก์ชันต่างๆที่ GBX Drone ให้มาเนี่ยวันนี้ผมได้ค้นพบการใช้งานกับมันเนี่ยครบทุกอย่างครับตัวไฟหน้า LED นี้มีความสว่างมากๆครับไฟหรี่ก็มีความเห็นชัดครับไฟหน้าใช้งานตอนกลางคืนแล้วผมทดลองแล้วมีความสว่างและส่องได้ไกลมากนะครับมีความกว้างด้วยครับไฟสูงแน่นอนครับชัดแจ่มเลยนะฮะไฟเลี้ยวเช่นเดียวกันครับอีกส่วนที่เป็นหน้าปัด
LCD ดิจิตอลครับออกแบบมาได้พอเหมาะพอดีครับเลขบอกความเร็วนะครับวัดรอบที่เป็นบาร์ด้านบนนะครับมีนาฬิกาให้ดูด้วยนะครับแล้วก็มีทริปที่เป็นระยะทางรวมนะครับเราเซตทริปเองได้1ทริปนะครับแล้วก็ยังมีออยล์ทริปก็คือเป็นตัวที่ช่างจะเซตเอาไว้ให้เราดูว่าถึงระยะต้องเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องนั่นเองครับโดยรวมแล้วเนี่ยจอของ GBX Drone ก็ทำงานได้อย่างน่าพอใจครับยังมีจุดครับตัว Side Stand Switch ครับก็คือตัวขาทั้งข้างเนี่ยฮะเป็นขาทั้งข้างที่มีสวิตช์คอยตัดกำลังเครื่องยนต์นะครับถ้าเราไม่ได้เอาขึ้นเนี่ยสตาร์ทไม่ติดครับหรือเราสตาร์ทอยู่ขี่รถอยู่เนี่ยแล้วถ้าเกิดขาตั้งลงมาก็เครื่องยนต์ก็จะดับเพื่อความปลอดภัยนั่นเองฮะประเด็นตัดมาครับตัวฟังก์ชันที่เสริมการใช้งานให้มีความสะดวกมากขึ้นไม่ว่าจะเป็นไฟพาสด้านบนครับตรงแฮนด์ฝั่งซ้ายแล้วก็มีไฟฉุกเฉินครับอยู่ตรงแฮนด์ฝั่งขวาครับที่เป็นปุ่มสีเหลืองนั่นเองครับก็ใช้งานได้คล่องและก็สะดวกดีเดียวครับตัวที่เป็นสแตนดาร์ดของรถมอเตอร์ไซค์ยุคใหม่ก็คือช่องจ่ายไฟ GBX Drone ก็ให้มาโดยเป็นพอร์ต USB มาเลยครับใช้งานสะดวกครับไม่ต้องมาหาหัวแปลงทีหลังฮะผมวิ่งมาก็ลองชาร์จมาด้วยก็ใช้งานได้ปกติดีครับไปที่ใต้เบาะครับใต้เบาะเนี่ยตัว U-Box ของ GBX Drone นะครับก็มีความกว้างและก็มีความจุค่อนข้างเยอะครับในสเปคระบุว่าสามารถใส่หมวกกันน็อกเต็มใบได้1ใบซึ่งใส่ได้จริงๆครับแต่เป็นหมวกกันน็อกที่ต้องแบบไม่มีสกู๊ปหรือไม่มีสปอยเลอร์นะถ้าเป็นเครื่องใบได้แน่นอนครับแต่สัมภาระอื่นๆไม่ว่าจะเป็นกระเป๋าตังค์กระเป๋ากล้องต่างๆแน่นอนนะจุสบายมากๆครับ GBX Drone ยังมีจุดเด่นในเรื่องของด้านท้ายครับไม่ว่าจะเป็นเบาะนั่งที่เป็นสโลปนะครับขี่ทางไกลวันนี้ก็นั่งได้อย่างนิ่มนวลสบายมากตัวหนังเบาะเนี่ยมีเท็กเจอร์นะครับหนังเบาะมีเท็กเจอร์ครับไม่ให้ตัวลื่นเวลาที่เราเบรกนะครับแล้วก็ตัวบาร์ท้ายก็ขนาดใหญ่นะครับแล้วก็ไฟเลี้ยวไฟท้ายเนี่ยผมว่าเข้าชุดสวยงามดีมากคนขี่ข้างหลังเราก็มองเห็นชัดเจนนั่นเองครับอีกจุดหนึ่งครับตัวที่เป็นด้านหน้านะครับสังเกตว่าเป็นชิลหน้าที่หลายคนอาจจะมองว่าชิลตัวนี้มันไม่ได้ยาวมากแต่จริงๆแล้วเวลาที่เราขี่มาแล้วก้มตัวลงเล็กน้อยครับชิลตัวนี้ช่วยตัดลมได้พอเหมาะพอดีนะครับทำให้ลมไม่มาปะทะตัวของคนขี่เนี่ยมากเกินไปครับก็ถือว่าใช้ได้ทีเดียวครับมาถึงประเด็นที่5ครับตรงนี้เป็นเรื่องสำคัญครับอย่างที่ผมบอกไปตั้งแต่ตอนขี่ในเมืองว่า GBX Drone นั้นเป็นรถที่ใช้เครื่องยนต์ในพิกัด150 ซีซีครับเครื่องยนต์บล็อกนี้ครับใช้งานในเมืองเมื่อวานตอบโจทย์เรื่องของการวิ่งในเมืองฝ่าการจราจรแน่นอนครับอีกจุดเด่นของมันนะครับผมอยากบอกเลยต้องขี่ทริปนะถึงจะรู้ก็คือความเร็วในช่วงกลางและปลายครับ GBX Drone มีความโดดเด่นในเรื่องรอบกลางและปลายมากๆครับวันนี้ผมขี่มาเดินทางครับใช้ความเร็วเดินทางแล้วก็มีบางช่วงเนี่ยต้องการทำเวลาก็ใช้คันเร่งอยู่ในช่วง120 กิโลเมตรต่อชั่วโมงขึ้นไปเนี่ยถือว่าสบายมากครับแล้วก็ยิ่งนานยิ่งไหลด้วยนะวันนี้ไหลไม่หมดนะครับเพราะว่ารถมันเหลือเยอะแต่ถนนไม่มีให้วิ่งนะฮะจุดเด่นในเรื่องกำลังสำหรับการเอามาใช้ cover การใช้งานทั้งใช้งานในเมืองและก็ออกท่องเที่ยวเนี่ยคันนี้ถือว่าตอบโจทย์ครับอีกจุดหนึ่งสำหรับประเด็นที่ 5 ของเราก็คือเรื่องอัตราสิ้นเปลืองเชื้อเพลิงครับในคราวแรกที่ผมขับขี่ GBX Drone ไปกับกรุ๊ปของ GBX ที่เชิญสื่อไปทดสอบที่จังหวัดราชบุรีครับคราวนั้นอัตราสิ้นเปลืองเชื้อเพลิงอยู่ที่48 กิโลเมตรต่อลิตรก็ถือว่าน่าทึ่งทีเดียวครับสำหรับการขับขี่ใช้งานจริงๆครับไม่ได้เป็นการทดสอบประหยัดน้ำมันครับสำหรับทริปนี้ครับ GBX Drone ก็ยังให้อัตราสิ้นเปลืองที่น่าพอใจมากๆครับอยู่ในเรท40 กว่ากิโลเมตรต่อลิตรครับก็ถือว่ายังทำได้ต่ำกว่าที่ GBX เคลมไว้ด้วยเพราะว่า GBX เคลมไว้แค่30 กว่ากิโลเมตรต่อลิตรเท่านั้นเองครับประหยัดใช้ได้นะมาถึงประเด็นที่ 7 ครับเป็นเรื่องของข้อสังเกตครับผมมีข้อสังเกตอยู่เล็กน้อยสำหรับ GBX Drone ครับอย่างแรกเลยคืองานประกอบที่มีการใช้น็อตบางส่วนที่คนไทยไม่ค่อยชอบนะครับตรงนี้ผมว่าไม่ยากเพราะว่าในเมืองไทยเนี่ยมีร้านขายน็อตเจ๋งๆสวยๆเยอะเลยแค่ลงน็อตใหม่ๆที่เป็นชุบไทเทเนียมบ้างตรงนี้ก็สวยงามแน่นอนครับอีกจุดหนึ่งก็คือเครื่องยนต์นะครับรอบต้นเนี่ยมีการจับช้าไปนิดนึงนะครับเมืองไทยเนี่ยเป็นเมืองที่มีร้านช่างนะครับโมดิฟายในการปรับสมรรถนะของรถเนี่ยให้ตอบโจทย์การใช้งานของทุกๆคนได้ง่ายดายครับถ้าต้นไม่จับอะไรแต่งเพียบเลยฮะอีกจุดหนึ่งครับก็คือเรื่องของถังน้ำมันใต้เบาะแน่นอนครับตรงนี้คือเป็นเรื่องของการออกแบบที่มีข้อกฎหมายทางประเทศยุโรปบางประเทศบังคับให้ผู้เติมน้ำมันเนี่ยต้องลงจากรถนะครับสุดท้ายก็คือเรื่องของแผ่นพลาสติกที่ปิดใต้ถังน้ำมันด้านล่างครับตรงเหนือซุ้มล้อหลังครับถ้ามีการทำแผ่นพลาสติกมาปิดจะทำให้งานดูเรียบร้อยขึ้นกว่าเดิมครับคิดว่าเดี๋ยว GBX ก็คงจะมีการพัฒนาต่อไปครับผม GBX Drone ครับวางจำหน่ายประเทศไทยนั้นแบ่งเป็น3เวอร์ชันครับก็คือเวอร์ชัน Standard นะครับราคาอยู่ที่ 65,900 บาทครับเวอร์ชัน Keyless ครับราคาอยู่ที่ 69,800 บาทตัวที่3ครับเป็นรุ่น Keyless Special ครับราคาจำหน่ายอยู่ที่ 78,000 บาทซึ่งเป็นตัวสีพิเศษนั่นเองครับสำหรับเพื่อนๆที่สนใจก็สามารถแวะไปชมตัวจริงหรือขอลองขับขี่ได้ที่ร้านผู้จำหน่าย GBX ทั่วประเทศครับก่อนจะจากกันวันนี้ครับผมอยากฝากเพื่อนๆทุกคนที่ชมช่องของเราว่าช่วยติดตามครับกดกระดิ่งเอาไว้ครับ Subscribe เอาไว้ครับแล้วก็ฝากผลงานของพวกเราทุกๆคลิปด้วยครับเดี๋ยวเราจะผลิตงานดีๆออกมาฝากเพื่อนๆอย่างต่อเนื่องอย่างแน่นอนครับผมวันนี้ขอลาไปก่อนครับสวัสดีครับ